สวัสดีครับวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการสร้างวัตถุเสมือนจัดแสงเสียงในสภาพแวดล้อมเสมือนจริง VR วัตถุเสมือนถูกสร้างขึ้นจาก 3D Animation การใช้วัตถุเสมือนที่อยู่ใน VR นะครับเราจะใช้ตัว 3D Animation ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นเรื่องของการออกแบบที่ดีสำหรับ 3D Animation3D Animation นั้นจะต้องมีเรื่องของการใช้ Texture การใช้ Low Polygon เนื่องจากว่าการใช้ Low Polygon นั้นจะทำให้การใช้ Memory ของLow Polygon จะประหยัดกว่าการใช้ Memory ของ High Polygon ดังนั้นขนาดของไฟล์และก็เรื่องของการLoading Memory ต่างๆเวลาเราใช้งานตัว VR จึงมีขนาดแล้วก็มีการใช้งานที่น้อยลงซึ่งการพัฒนา 3D Animation นั้นในส่วนที่เราจะใช้งานจริงๆสำหรับตัว VR มันก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือเรื่องของตัว 3D ที่ขยับขับเคลื่อนได้ก็คือ 3D ที่มี Animation กับ 3D ที่ฟิกอยู่กับที่หรือว่า 3D ที่เป็น Fix Location อยู่ซึ่งการใช้ 3D แต่ละแบบนั้นก็ต้องมาพิจารณาและศึกษากันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งต่อไปจะเป็นเรื่องของการเพิ่มความสมจริงด้วย texture ซึ่งโดยปกติแล้ว texture ที่นำมาใช้ในการห่อหุ้มวัตถุเสมือนที่อยู่ใน virtual reality ก็จะมีรายละเอียดมากๆซึ่งการที่เรานำเอาภาพซึ่งมีความละเอียดมากเข้าไปห่อหุ้มตัว 3D Animation ก็จะมีขนาดเล็กกว่าในการที่เราจะใช้ 3D Animation ซึ่งเราใส่ตัว Texture ลงไปกับตัว High Polygon เพราะนั้นแล้วรายละเอียดต่างๆซึ่งนำมาห่อหุ้มตัว 3D นั้นก็จะเหมือนจริงมากขึ้นตามลักษณะของ Texture นั้นๆที่นำมาห่อหุ้มการจัดแสงให้กับวัตถุใน VR วัตถุใน VRเนื่องจากว่าวัตถุใน VR นั้นมีเรื่องของมุมมองมิติต่างๆมีความลึกนะครับมีความสมจริงในเรื่องของมุมมองต่างๆเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุที่อยู่รายรอบตัวใน VR จึงต้องอาศัยเรื่องของการจัดแสงในการจัดแสงเองนะครับเรื่องของทิศทางของแสงลักษณะของ texture ต่างๆหรือรูปทรงต่างๆของวัตถุจะทำให้เงามีการเปลี่ยนแปลงทิศทางต่างๆและก็มีการวางเงาลงบนพื้นระนาบซึ่งทำให้เพิ่มมิติการมองเห็นให้กับวัตถุเสมือนนั้นๆโดยปกติแล้ววัตถุเสมือนเนี่ยเวลาที่มันฟิกอยู่กับที่หรือมันเคลื่อนที่นั้นตัวแสงส่วนใหญ่ก็จะฟิกอยู่แต่ว่าเรื่องของเงาที่ตกกระทบหรือตกทอดลงบนพื้นเนี่ยจะมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงขยับทำให้มิติของการมองเห็นเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งทำให้มีความรู้สึกในเชิงจิตวิทยาว่าวัตถุนั้นมีอยู่จริงๆและก็ใน VR เองลักษณะของการให้ความรู้สึกของ VR คือการให้ความรู้สึกในการย้ายที่จากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งถ้าหากว่าการให้มุมมองมิติต่างๆกับวัตถุเสมือนที่อยู่รายรอบมีความสมจริงจะทำให้รู้สึกถึงการย้ายที่ได้อยู่จริงๆการจัดแสงในสิ่งแวดล้อมใน VR ในลักษณะของการใส่แสงต่างๆลงในสภาพแวดล้อมเสมือนหรือว่าอยู่ใน VR นะครับมีลักษณะการใส่แสงเนี่ยหลายรูปแบบด้วยกันแต่ว่าลักษณะของการใส่แสงหลายรูปแบบนั้นนะครับก็ยังขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นผิวในการสะท้อนด้วยเช่นกันอย่างเช่นภาพในด้านซ้ายมือนะครับเป็นภาพที่เป็นลักษณะของอิฐซึ่งมีความ
สะท้อนนะครับหรือว่า reflex เนี่ยน้อยกว่าปกติการให้แสงสาดจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าภาพนี้มีการสะท้อนแสงน้อยแต่ว่าบริเวณเสาจะสังเกตได้ว่าบริเวณเสากับบริเวณผนังจะไม่แทบไม่เรียกว่าไม่สะท้อนแสงเลยนะครับก็คือจะไม่เห็นเป็นเงาหรือว่าเห็นเป็นเลื่อมๆแต่จะเห็นกับตัวเสาแทนซึ่งอย่างนี้นะครับเป็นการเรียกว่าเป็นการฟิกซ์ลักษณะของพื้นผิว texture ของวัตถุที่เป็นรูปทรงต่างๆที่อยู่รายรอบในที่นี้จะเป็นได้ทั้งวัตถุที่อยู่รายรอบเองหรือจะเป็นฝาผนังหรือเป็นตัวตึกตัวบ้านนะครับในด้านขวามือก็เช่นเดียวกันนะครับการให้แสงเราจะเห็นว่าการสะท้อนอย่างเช่นฝาผนังมีการสะท้อนแสงบ้างเราจะเห็นว่าบริเวณที่อยู่ใกล้กับตัวหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นั้นนะครับจะเห็นว่ามันมีการเรืองแสงขึ้นมานะครับลักษณะของการสะท้อนแต่ถ้าหากว่ามามองอีกฟากหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฟากที่มีท่อของตัวโลหะอยู่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นการสะท้อนในเชิงmaterial ของโลหะเราจะเห็นชัดเจนว่ามันมีลักษณะของความมันวาวนะครับก็คือเป็นเรื่องของการสะท้อนและนะครับการให้แสงนะครับในฟลูออเรสเซนต์เองจะเห็นว่าใน texture ที่อยู่บนหลอดฟลูออเรสเซนต์นั้นนะครับก็จะมีลักษณะของการเรืองแสงออกมานะครับเพราะนั้นแล้วการให้แสงเนี่ยนะครับจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบเลยนะครับเราก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ในแต่ละรูปแบบกันได้นะครับต่อไปเลยนะครับเป็นการให้แสงแบบ point light ครับการให้แสงแบบ point light เป็นการส่องแสงที่มีระยะนะครับก็คือใกล้กลางไกลใกล้กลางไกลหมายถึงอะไรใกล้กลางไกลหมายถึงว่าเมื่อตัวแสงนะครับมันสว่างออกมาจากจุดหนึ่งนะครับระยะที่ห่างขึ้นจะทำให้แสงนั้นค่อยๆน้อยลงอย่างในภาพครับด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือก็จะให้เห็นอย่างชัดเจนว่าระยะระหว่างจุดกึ่งกลางที่เป็นรูปดวงอาทิตย์นะครับนั่นนี่คือส่วนที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงจากนั้นค่อยๆห่างไปก็จะรู้สึกว่าตัวแสงนั้นมีค่าความสว่างน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ขอบของจอนะครับก็คือขอบของภาพก็คือจะเห็นว่าภาพนั้นจะมีแสงน้อยมากนะครับเราก็จะเห็นว่าเราสามารถกำหนดระยะของแสงได้จากความสว่างนะครับภาพทางด้านขวามือก็จะเห็นอย่างชัดเจนขึ้นนะครับว่าบริเวณที่อยู่ใกล้นะครับจะมีแสงสว่างแต่ถ้าเกิดบริเวณไหนที่อยู่ไกลก็จะมีแสงที่ลดหลั่นกันลงมานะครับอันนี้คือลักษณะของ point lightลักษณะของสปอตไลท์คืออะไรสปอตไลท์คือลักษณะของการฉายแสงออกไปเป็นทรงกรวยนะครับเป็นรูปทรงกรวยฉายแสงออกไปจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับการฉายแสงจากหน้าจอหน้าไฟหน้ารถยนต์นะครับไฟหน้ารถยนต์ก็จะมีลักษณะของแองเกิลนะครับว่าแองเกิลมากแองเกิลน้อยนะครับมุมตรงนั้นก็จะเป็นตัวกำหนดด้วยแล้วก็ระยะห่างนะครับระยะห่างก็จะคล้ายๆกันกับตัวpoint light นะครับก็คือยิ่งห่างออกไปไกลขึ้นก็จะมีค่าซอฟลงจนกระทั่งแสงนั้นไม่มีแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับภาพทางด้านซ้ายมือจะเป็นภาพที่อธิบายได้นะครับอย่างชัดเจนภาพทางด้านขวามือเป็นภาพในการใช้งานจริงนะครับว่าในตัว Unity 3D นั้นก็จะสามารถที่จะเห็นภาพได้อย่างนี้เลยนะครับว่าตัว Spotlight ก็คือจะส่องไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งด้วยมุม Angle 1นะครับ Directional Light ครับเป็นการส่องแสงขนานคล้ายๆกับการส่องแสงจากดวงอาทิตย์นะครับก็คือ
เราสามารถที่จะให้แสงเนี่ยมันวิ่งมาจากที่ไกลๆนะครับเป็นแสงขนานเพราะฉะนั้นแล้วจะสังเกตได้ว่าลักษณะของแสงประเภทนี้จะคล้ายๆกับแสงของดวงอาทิตย์นะครับเราสามารถปรับแสงได้นะครับว่าไม่ให้เป็นแสงสีขาวนะครับในเวลาเที่ยงนะครับแต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะสื่อถึงเวลาเย็นเวลาโพลเพลย์อะไรทำนองนี้เราก็สามารถที่จะปรับแสงได้เช่นกันนะครับเพราะว่าลักษณะของแสงประเภทนี้จะเป็นแสงลักษณะของดวงอาทิตย์นะครับหรือแสงที่มาจากที่ไกลๆหรือว่าถูกส่องแสงมาจากเป็นดวงจันทร์หรืออะไรพวกนี้ครับเป็นที่ไกลๆนะครับเราก็จะใช้ directional light ตัวนี้นะครับ emissive นะครับ material การให้แสงตัวนี้มันไม่ได้เป็นการให้แสงเป็นจุดนะครับเหมือนกับที่ผ่านๆมาแต่การให้แสงตัวนี้จะเป็นลักษณะของการเรืองแสงของวัตถุหรือวัสดุนั้นๆนะครับในที่นี้ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นว่าวัสดุนะครับที่เป็นรูปตัว box นะครับของเป็นสัญลักษณ์ของตัว Unity นะครับ 3D เราก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการเรืองแสงออกมานะครับแล้วการเรืองแสงออกมาของตัว material ตัวนั้นเนี่ยยังสามารถไปสะท้อนเข้ากับวัตถุที่อยู่ใกล้ๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผนังไม่ว่าจะเป็นพื้นไม่ว่าจะเป็นตัวครึ่งทรงกลมที่อยู่ข้างหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการเซตนะครับการเรืองแสงลักษณะของเสียงนะครับเสียงหรือซาวด์เนี่ยนะครับเราจะมีการปรับนะครับค่าเซตติ้งให้กลายเป็น 3D นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการเซตติ้งเสียงที่เป็น 3D นะครับเพื่อความสมจริงมันจะถูกกำหนดในเรื่องของระยะนะครับมีเรื่องของความดังระยะมุมความถี่นะครับเราก็จะสามารถที่จะใส่หูฟังนะครับถ้าหูฟังระบบสเตอริโอที่เป็น surround ดีๆนะครับก็สามารถที่จะควบคุมทิศทางได้นะครับลักษณะตั้งแต่-15 องศานะครับลงไปนะครับตั้งแต่-15 องศานั่นคือระยะที่เราใช้ต่ำกว่าหูนะครับก็คือต่ำกว่าหูลงไปนะครับก็คือจะเป็น-15 องศานะครับว่าสิ่งที่มันวางอยู่ที่พื้นแล้วส่งเสียงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าหากว่าอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยให้เป็น0 องศานะครับตามรูปที่ผังที่เป็นรูปศีรษะคนที่กำลังใส่ตัวหูฟังอยู่นะครับและ90 องศาคือเราจะเป็นเลเยอร์ที่ตกมาจากข้างบนนะครับโดยปกติแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้ในแองเกิลนี้กันเท่าไหร่นะครับในส่วนทางด้านขวามือนะครับ audio source ตัวนั้นจะเป็นเรื่องของการใส่เสียงลงไปนะครับใส่เสียงลงไปในตัวซอฟต์แวร์นะครับ 3D Unity 3D นะครับในการใส่เสียงลงไปเราสามารถที่จะเช็คเสียงนะครับว่าในการทำงานของเสียงในแต่ละโทนเนี่ย 3D Sound Setting นะครับเราสามารถที่จะมากำหนดในแต่ละโทนได้นะครับเราสามารถที่จะตั้งได้ว่าให้มันมีการขึ้นลูปนะครับการเล่นเลยนะครับโดยที่เปิดขึ้นมาปุ๊บก็แสดงเสียงเลยหรือว่าจะให้เสียงมันแสดงเฉพาะตอนที่เราต้องการเท่านั้นหรือว่าจะให้เสียงมันขึ้นลูปซ้ำไปซ้ำมานะครับสามารถใส่ priority ได้ใส่ volume ได้นะครับใส่ว่าเป็นเรื่องของstereo pan หรือเปล่านะครับหมุนโดยรอบนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการconfig ในส่วนของ audio source นะครับ